นายว่าไงนะมีคนมาขอพบฉันนี้หรอฝากเป็นมันด้วยนะถ้าไม่มาถึงห้องฉันก็ไม่ยอมลงไปหรอกจ้ะให้หนูเป็นดารางั้นเหรอมาเลยชิฉันไม่เอาแกก็ได้ยายฉันไม่สนหรอกว่าฉันการแต่ฉันเป็นยังไงแต่ฉันขอความสนุกมากกว่าพวกเธอตุ๊กอะไรงั้นเหรอจะกุหลาบสีเงินงั้นเหรอเหมือนไม่ได้นะกุหลาบนั่นเป็นของตระกูลเลเฟลเว่นะฉันวาดดวงดาวได้เยี่ยมเลยโลกนี้ช่างมีอะไรดีกว่าอย่างอื่นเสียเหลือเกินกุหลาบนี่ช่วยรับไว้ด้วยนะคะพอดีว่าฉันเพิ่งเก็บมาสดๆใหม่ๆต้องรับไว้นะคะขอบคุณนะคะเย้มาเต้น MMD กันเถอะพวกเราอะไรนะมีคนมาขอพบฉันไม่พบ ฉันน่ะต้องได้ครอบครองสิทธิ์การเป็นแมวแน่ๆ ฉันต้องเป็นราชินีแมวให้ได้เลยคอยดูจะขอเข้าร่วมด้วยงั้นเหรอไม่ได้นะไม่มีทางเสด็จพี่เจ้าค่ะอย่าไปจากน้องเลยนะเจ้าค่ะน้องคิดถึงท่านพี่นะเจ้าค่ะอย่าไปนะเจ้าค่ะตายแล้วไอเนี่ยขนน้ำหอมงั้นเหรอปีศาจที่ชั่วร้ายครอบงำฉันกุหลาบสีดำฉันชอบมันอะไรนะมีตัวงั้นเหรอจ้างสิฉันไปกุหลาบสีน้ำเงินเป็นของเงินตรางามตราสำหรับข้าจะไม่ให้พวกเจ้าเด็ดขาด อยากเรียนโรงเรียนแจ็คเคล่าไฮสคูลงั้นเหรอไปเรียนโรงเรียนอื่นเลยถ้าไม่ใช่แวมไพร์อย่างน่าอะไรนะดอกมะเขืองั้นเหรอไม่มีหรอกให้ถ่ายรูปงั้นเหรอฝันไปเถอะน้องถ้าพี่ถ่ายรูปให้พี่ก็โง่สิ